ขนมปัง这我根本不可能喜欢。你这个出几万
มันไม่ค่อยได้ย่างครับย่างครับ พูดแล้วว่าวันนี้ไม่ถูกเขาไปดูได้บ้าค่ะคนนี้ได้ตุ๊กตายังคะตาหัวใจตกเราฝาเล่นๆไม่ต้องซื้อหรอกวันนี้ซ้อมก่อนลองดูไม่เสียหายใช่ใช่ว้าวอู้ได้